วันนี้เราจะพามาดูนะครับการทำลูกชิ้นสดๆเลยนะครับนี่ก็คือเสร็จแล้วได้ประมาณกิโลเลยแล้วยิงเทเลยเนี่ยประมาณประมาณ5 โลมันเทได้เป็น10 โลเทได้เป็น10 โลกินไปแล้วค่ะจิ้มไหมคะจิ้มค่ะวันเสาร์อยู่วัดสระ ก็คือวันจันทร์ก็จะอยู่ที่เขาดินอังคารดอนเจดีย์พุธอยู่หนอง2 ห้องค่ะวันพุธหนอง2 ห้องวันพฤหัสก็ตลาดนัดเขาดินครับผมใครผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมอุดหนุนนะครับชิ้นสดท่าเรือนะครับทำกันสดๆเลยนะครับวันนี้สะเออแดกชาแนลได้พามาดูนะครับ100 บาทค่ะพี่เป็นก่อนได้เลยนะคะ ค
ลากระเบนเลยครับ ไม้ละ10 บาทเลยค่ะ10 บาทจิ้มแยกคะ เหมือนเดิมไหมคะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ปลาหวานปลากระเบนเลยครับ สวัสดีค่ะแยกน้ำจิ้มเนาะแก๊สอะไร บอกว่ากินเนื้อไม่ได้ก่อนที่ว่าเขาเข้าอุดรไม่มาไม่อยู่ ทำไม ที่ประเทศระดับน้อยว่าย่าโอ้ฉันนะเบาหวานก็ไม่เป็นไขมันก็ไม่เป็นความดันก็ไม่เป็นได้แต่นี่นี่เป็นแต่เรือรังแก้ไม่แต่เรือรังนะที่เขาป้าแก้ยัง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้จ่ายเลยคนเฮ้ยค่ะจิ้มแยกค่ะเผ็ดที่แบบไม่ได้อยากเจอเป็นมากเลยพิชาไม่ก็เอามาเลยสามารถจิ้มแยกคะ อ้าวแล้วถ้ามีคนสนใจแบบอยากซื้อลูกชิ้นไปค่ายหรือว่าอะไรอ่ะสามารถติดต่อได้ที่ไหนเอ่ย เบอร์โทรนะคะ080-605-1964ค่ะ ครับผม ขอได้เลย ชื่อแบมนะครับ ค่ะ